ตอนกลางคืนฝนตกเมฆเยอะไม่มีแดดแบบเนี้ยบ้านที่มีโซลาร์เซลล์รอดไหมคลิปนี้เป็นคำถามหนึ่งที่ถูกถามเยอะมากนะครับก็คือว่าถ้าเกิดที่บ้านติดโซลาร์เซลล์แล้วก็วันไหนที่ไม่มีแดดมันจะมีไฟใช้ไหมคำตอบก็คือไม่ขนาดนั้นนะครับคือเราต้องแยกก่อนว่าแผงผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าที่มาจากไฟหลวงต้องแยกกันก่อนก็คือกลางคืนเนี่ยไม่มีแสงแดดกลางวันมีเมฆเยอะฝนตกมันมืดนั่นแปลว่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ผลิตไฟระบบไม่ได้เชื่อมกับการไฟฟ้านั่นแปลว่าไม่มีไฟแต่ถ้าเป็นระบบออนกริดนะกลางวันก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์กลางคืนก็กลับไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าปกติแต่ถ้าในกรณีที่ฝนตกฟ้าครึ้มฟ้ามืดไม่มีแสงแดดในตอนกลางวันนะระบบออนกริดก็จะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเหมือนกันครับและก็ในกรณีที่บ้านไหนที่ติดแบบไฮบริดถ้าตอนกลางวันแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตไฟได้เกินมันก็จะไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่และเอามาใช้ตอนกลางคืนได้ไม่ต้องดึงจากการไฟฟ้าแต่ว่าแบตเตอรี่ก็เก็บพลังงานเท่าที่ความจุมันมีนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟเยอะในตอนกลางคืนก็ได้ถ้าไฟไม่พอนะระบบไฮบริดมันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้พูดง่ายๆคือว่าสุดท้ายแล้วบ้านเราก็จะมีไฟใช้ตลอดนั่นเองแล้วมีอีกคำถามหนึ่งครับก็คือตอนช่วงที่ฝนตกตอนกลางวันนะเมฆเยอะฟ้าครึ้มไอแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันยังผลิตไฟได้ไหมคำตอบนะผลิตได้ครับแต่ผลิตได้น้อยกว่าปกติของมันเพราะว่าจริงๆแล้วโซลาร์เซลล์เนี่ยมันใช้แสงในการผลิตไฟไม่ใช่ความร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่โซลาร์เซลล์มันต้องการคือมันต้องการแสงครับถ้าแสงมากไฟได้มากแสงน้อยผลิตไฟได้น้อยนั่นเองเพราะฉะนั้นจำง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่ากลางคืนไม่มีแสงเลยก็ผลิตไฟไม่ได้ไม่มีไฟแต่ถ้าเมฆเยอะฝนตกหนักฟ้าครึ้มผลิตได้ครับแต่ผลิตได้น้อยลงถึงกับน้อยมากก็แล้วแต่แสงถ้าแดดเยอะๆแดดดีนั่นคือผลิตไฟได้มากที่สุดแค่นั้นเอง